แต่ว่าผมก็เดินได้สบาย วันนี้ประทับใจอะไรที่สุดของเค็มนะชอบอะไรที่สุดวันนี้เป็นไงการไปดูฮิปโปผิดหวังไหมเรามากินอาหาร2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแต่มันไม่ขึ้นมากินแต่น้องก็มีเพื่อนเล่นนะแล้วก็ได้ดูตะโขงสมใจด้วยเพื่อนชื่ออะตอมใช่ไหมสำหรับแคนล่ะแคนเห็ดเป็นไงบ้างอยู่ป .2 ก็เถอะก็อายุเท่ากันนะออกมาแล้ว ออกมาแล้วมันได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยอยู่ขอนแก่นมีอะไรบ้างนะอยู่ขอนแก่นมีอะไรบ้างที่เพื่อนเล่าให้ฟังแม่วันหนูไปดูมาก็คือมันเป็นร้านสัตว์เอกโซติกมันเป็นยังไงสวนสัตว์เอกโซติกก็คือมันจะเป็นฟาร์มสัตว์เอกโซติกก็คือสามารถซื้อได้ด้วยอะไรนะก็สามารถซื้อเอามาเลี้ยงได้ด้วยซื้อเอามาเลี้ยงด้วยมันก็จะแพงไหมสัตว์เอกโซติกแล้วมันเป็นสัตว์ที่ไม่ได้หายากอะไรเลยแบบหายากสุดยกตัวอย่างเช่นสัตว์เอกโซติกยกตัวอย่างเช่นสัตว์เอกโซติกก็คือเป็นสัตว์ที่หน้าตาแปลกพิลึกพิกลพิการยกตัวอย่างเช่นจิ้งจกคาปิบาร่า เพราะว่าพาบิวล่ามันวิ่งไล่กันจนขาดใจตายข่มขืนแม่ตัวเองตายค่ะที่คือที่จริงมันเป็นโรคครับมันไปดูมาก็คือมันเป็นโรคอะไรเป็นโรคมะเร็งมันมีมะเร็งเนี่ยเหรอมะเร็งที่ไหนมะเร็งปอดฮะมะเร็งปอดมันเป็นมะเร็งที่ปอดเหรอพาบิวล่านั่นเหรอจริงเหรอเอ้าพ่อก็เพิ่งรู้นะเนี่ยสัตว์ก็มีการเจ็บไข้ป่วยเหมือนกันแล้วแสดงว่ามันต้องมีหมอรักษาดิเมื่อกี้นะพ่อเห็นตรงที่ฟาร์มตรงที่ฮิปโปน้องขายถั่วแดงมันมียาสำหรับป้ายด้วยนะแล้วก็ยาฉีดป้ายหลังมันยาสีม่วงแต่พ่อก็ไม่รู้เอามันป้ายทำไมมันเกิดแผลหรอก็บอกแล้วไงมันถูกกัดถูกกัดใครกันมันใครกันมันสมหญิงกันเฮ้ยสมหญิงตัวเล็กนิดเดียวจะกันได้ไงนะคะก็คือเขาบอกว่าก็คือไปดูมาว่าฮิปโปตัวไหนนะที่ฟันมันสั้นๆเล็กๆมันจะโหดสัตว์ก็คือจะกัดทุกสิ่งที่ขวางหน้ามันเข้มพวกนั้นน่ะที่อะตอมบอกไม่ใช่เหรอเอาไปขายเหรอแล้วมันก็มีกระเรียนด้วยกระเรียนก็แล้วก็มีแรคคูนที่จริงเขาก็ขายนะครับแรคคูน2 ตัวมันชอบขโมยอาหารไก่ด้วยแรคคูนนั่นเหรอมันกินข้าวเปลือกก็คือมันขโมยอาหารไก่ครับจริงไม่ได้ขโมยแรคคูนมันกินลูกโอ๊กปะบอนัทมันขโมยแล้วครับก็คือมันยื่นมือจะไปเอาอาหารแถวตรงนั้นของข้อไก่มากิน